สวัสดีค่ะพบกับครัวบ้านๆอาหารทำกินเองกับเมนูแกงเลี้ยงผักรวมนะคะเริ่มแรกเราก็จะมาเตรียมพริกแกงกันก่อนนะคะก็จะมีหอมแดงนะคะแล้วก็พริกสดหรือใครจะใช้พริกแห้งก็ได้นะคะแต่สะดวกค่ะจากนั้นก็ตำให้แตกนะคะไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ค่ะคลุกให้เข้ากันนะคะเติมน้ำลงในหม้อประมาณ 1.5 ลิตรแล้วนำไปตั้งไฟค่ะใส่พริกแกงที่เตรียมไว้ตามลงไปตามต่อด้วยฟักทองแล้วต้มทิ้งไว้จนฟักทองสุกนะคะจากนั้นปรุงรสด้วยเกลือประมาณ1ช้อนชานะคะตามด้วยน้ำปลาร้าประมาณ2ทัพพีค่ะระหว่างนี้จะเติมผงชูรสเพิ่มก็ได้นะคะแล้วแต่ความชอบค่ะและเมื่อน้ำเดือดอีกครั้งก็ใส่ผักลงไปนะคะในคลิปนี้เราจะใส่เป็นผักปังนะคะก็เห็ดเข็มทองนะคะส่วนในเรื่องของเห็ดจะใช้เห็ดอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่ความชอบค่ะค่ะและเมื่อใส่ผักเสร็จแล้วนะคะเราก็จะตั้งไฟทิ้งไว้นะคะจนผักสุกค่ะจากนั้นก็เติมใบแมงลักลงไปนะคะแล้วคนให้เข้ากันพร้อมชิมรสชาติค่ะถ้าใครชอบชะอมก็สามารถใส่ชะอมลงไปเพิ่มได้นะคะสำหรับใครที่ชิมรสชาติแล้วหากยังไม่เค็มก็สามารถเติมเกลือหรือน้ำปลาก็ได้นะคะแล้วแต่ความชอบค่ะและแกงเลี้ยงของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ